ก็มีซอสมะเขือเทศแล้วก็ซอสพริกนะครับใส่ไปด้วยกันแล้วก็น้ำสลัดนะครับมัสตาร์ดหรือว่าเป็นฮอสเรดิชก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวนะครับทำเองอันนี้เป็นซีอิ๊วอันนี้เป็นซอสเห็ดหอมนะครับเขาใช้แทนซอสหางนางรมเดี๋ยวพอเอาผ้าเช็ด